สวัสดีครับวันนี้ผมนายวิสรุต สวัสดีครับวันนี้ผมนายวิสรุตจะมาแกะกล่องเจ้าอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นในส่วนของการรับบลูทูธจากมือถือเจ้าตัวนี้มันสามารถรับสัญญาณบลูทูธจากมือถือได้แล้วก็ต่อสาย AUX เข้าไปในตัวมันได้เพื่อที่จะกระจายต่อออกมาเป็นสัญญาณวิทยุที่ไม่มีระบบบลูทูธต่อสาย AUX ไม่ได้ให้รับสัญญาณวิทยุเพื่อที่จะปล่อยสัญญาณเสียงสักอย่างหนึ่งอธิบายยากจังแกะกันเลยแล้วกันนะครับผมยังไม่ได้แกะเลยนะซื้อมานี่อันบ็อกของแท้เลยนานๆจะได้อันบ็อกของแท้เนี่ยปกติจะได้เห็นก่อนนะครับเจ้ากล่องเป็นแบบนี้มาเรามาเริ่มกันเลยLazadaเอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะมาโอ้กล่องเล็กใช้ได้เลยเนี่ยเล็กอยู่ผมนึกว่าจะใหญ่กว่านี้ซะอีกกล่องก็ไม่ใหญ่มากนะครับพอผ่านการทดสอบมีการทดสอบมาด้วยนะ QC นะครับกล่องมันก็เป็นกล่องหนาๆกล่องกระดาษแปะเป็นอันนี้จะเป็นแปะมันอย่างนี้แสดงว่าเป็นสีดำแน่เลยด้านข้างก็ G7 ต่อ USB ต่อแฟลชไดรฟ์ต่อ SD card ขนาดเล็กนะครับแล้วก็ถั่วแจ็คน่าจะเป็นบลูทูธแล้วก็มือถือด้านหลังอธิบายภาษาอังกฤษนะครับก็เรามาเลยกันดีกว่าแกะกันเลยครับเปิดมาทะแดมไม่มีอะไรเลยมีแค่นี้เองด้านหลังมีอีกครับมีเป็นสายแจ็คมาให้ครับสายแจ็ค 2.5 หรือ 3.5 เขาเรียกอะไรสักอย่างหนึ่งคู่มือครับคู่มือแบบบลูทูธไกด์นะครับสินค้าอันนี้ก็ในหน้าเว็บจีนมีขายให้เต็มไปหมดเลยนะครับราคาก็แตกต่างจากประเทศไทยอันนี้แค่กระซิบบอกนะครับเสร็จแล้วนี่ก็ในส่วนของฝุ่นเยอะเลยปัดหน่อยอันนี้ก็ในส่วนปัดมาเรียบร้อยก็ขึ้นเงาขึ้นสวยงามแต่วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการรับสายไฟก็จะขึ้นมาครับอันนี้ก็เป็นchannelแล้วก็บวกลบเรารีวิวให้ดูก่อนต่อสายแจ็คอันนี้เป็น SD mini ช่องแสบ SD mini นะครับอันนี้เป็นสายแจ็คครับอันนี้เป็นสาย channel แล้วก็บวกลบนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรครับโดยสรุปรวมเจ็บอยู่ใช้งานได้มาตรฐานดีนะครับถ้างัดคงหักแต่คงไม่งัดอุปกรณ์ใช้งานได้ดีดูภายนอกโอเคแข็งแรงมาตรฐานรับโทรศัพท์ได้อะไรได้ก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่ามันจะใช้งานเป็นยังไงบ้างไปเลยเอาละครับก็มาถึงในส่วนภาคสนามกันตอนนี้ผมอยู่ในรถนะครับก็จะมาลองเจ้าตัวอะไรล่ะเจ้าตัวคา G7 นั่นเองนะฮะเอาละเรามาดูกันเลยข้างล่างนะครับตอนนี้ตัวนี้นะครับก็เสียบสายสามารถเสียบสาย USB ได้นะเพื่อที่จะเข้ากล้องในส่วนของกล้องด้านบนตัวนี้นะครับออโต้บอทนะผมทำรีวิวไว้ละใครสนใจก็ลองไปดูนะเดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ให้ลงมาดูนะครับก็อันนี้ต่อได้ง่ายครับต่อได้เสียบได้ติดนะครับตัวนี้แล้วเราก็เริ่มต้นเสียบกันเลยยึบพอเสียบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น108ครับเราก็สามารถเปลี่ยนคลื่นได้ก็บวกลบเอาเองลองเล่นดูไม่ยากจริงนี่อันนี้คือการเปลี่ยนคลื่นการกระจายวิทยุนั่นเองนะครับการกระจายวิทยุให้กับตัวรับวิทยุในเครื่องในรถให้ตัวรับวิทยุในรถเนี่ยได้รับสัญญาณวิทยุจากเจ้าตัวนี้นะจ๊ะแจ่มมากเอาล่ะถัดมา
เสร็จละเสียบละปุ๊บเริ่มมันด้านล่างบนหน่อยนะจอรถก็ติดปกตินะนี่ผมขอไอ้นี่ไว้นะถัดมาเราก็มาดูการเปิดวิทยุกันปุ๊บให้หมุนไปที่ FM นะ108เพราะว่าเรากระจายมาเป็น108เราก็ต้องรับเป็น108ครับคราวนี้ผมก็จะใช้มือถือผมในการเป็นตัวส่งสัญญาณผมจะไม่ใช้บลูทูธนะผมจะใช้สาย AUX มันรับได้นะ AUX ไหมนี่นะ AUX นะ AUX นะเสียบเข้าไปเสียบเสร็จปุ๊บนะครับก็เอาล่ะแล้วเราก็เสียบเจ้าสาย AUX นี้เข้ากับตัวเครื่องมันก็ขึ้นเมื่อกี้นี้อะไรไม่รู้ได้ยินเสียงไหมล้านอีผมใส่ยังเสียงโหลดนะครับผมลืมรีวิวไปว่าตัวนี้มันค่อนข้างคลอกแคลกอยู่นะเนี่ยคลอกแคลกอยู่ถ้าเห็นนะมันค่อนข้างจะคลอกแคลกนะแต่ก็พอเราขยับปุ๊บเนี่ยไอตัวเจ้าสัญญาณตัวนี้มันก็ไม่หลุดไปนะมันก็น่าจะเป็นเรื่องปกติจ้ะเอาละเราก็มาเปิดวิดีโอฟังกันดูผมใช้เป็นดีเซอร์นะใช้เป็นดีเซอร์เล่นแล้วนะเอาเปิดวิดีโอก่อนเอาละเสียงน่าจะมาแล้วนี่ต้องบอกกันนะว่าวิทยุผมเนี่ยเป็นรุ่นเก่ารุ่นติดรถมาเลยนะครับซึ่งมันไม่มีสาย AUX บลูทูธอะไรต่างๆก็ไม่มีเสียงนะครับเสียงที่ได้เนี่ยมันไม่ค่อยมันขาดแหลมไปทึ่มอู้หน่อยแต่ผมว่ามันก็ถ้าเพิ่มความสะดวกสบายตรงนี้ไปแลกกับความสะดวกสบายตรงนี้ไปมันก็โอเคนะซึ่งจะต้องไปนั่งเสียบแผ่นซีดีอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะยากเนาะนี่นะครับเสียบผ่านสาย AUX นะผมว่าเสียบผ่านสาย AUX น่าจะมีสัญญาณที่ดีกว่าตัวบลูทูธเอาละถัดมาเดี๋ยวเรามาลองอัดบลูทูธกันดูดีกว่าปิดกันเดี๋ยวผมจะเปิดบลูทูธเปิดทั้ง 4G เปิดทั้งบลูทูธเลยลองเสิร์ชหาดูสินี่ G7 มาละคลิกเลย G7 เลยเชื่อมต่อแล้วลองดูซิฟังต่อเพลงเดิมกันเลยมาลองดูเล่นอยู่ไหมเล่นอยู่นะมาก็ขึ้นเหมือนกันนะก็น่าจะเสียงอาจจะดรอปลงมาหน่อยมันจะมีเสียงซ่าๆเข้ามาหน่อยนึงนะครับตามสไตล์ของบลูทูธราคาถูกเอาละครับก็เห็นกันแล้วนะครับว่าตัวนี้มันเจ๋งขนาดไหนเจ้า G7 รับสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะกดเวลาโทรศัพท์มาปุ๊บก็กดตรงเนี้ยนี่ก็ได้นะครับที่มันเป็นตึ๊บเนี่ยที่มันเป็นรูปสีน้ำเงินนะมันก็รับได้คุยได้ talk about with me ได้เลยนะแล้วก็แค่หมุนปรับ FM ใครที่แบบเครื่องใครที่รถไม่มีบลูทูธไม่มีสาย AUX ก็ลองไปพิจารณาดูราคาถูกๆครับยังไงก็วันนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ